ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะวันนี้นะครับกำลังขับรถมาจากสกลนครนะครับปรากฏว่าใกล้จะถึงหมู่บ้านนะครับประมาณ5-6-7 กิโลนะครับปรากฏว่าเจอพายุฝนนะครับก็เลยจะถ่ายบรรยากาศนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube แล้วก็ทั้งแฟนคลับนะครับที่มาดูช่องเรานะครับมารับชมให้กำลังใจช่องเรามาดูบรรยากาศสดๆนะครับพายุนะครับเข้านะครับนครพนมนะครับวันนี้รอยต่อนะครับนครพนมกับสกลนครนะครับอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้ตกอย่างหนักเลยครับฟ้ามืดฟ้ามัวดินเลยตอนที่ผมมาจากสกลนครนั้นสกลนั้นตกเป็นช่วงๆไปเลยครับไปดูครับโอ้โหวันนี้อย่างหนักเลยครับอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมครับตอนนี้บ่าย3 โมงตรงพอดีครับฝนลงมาอย่างหนักเลยนะครับตกมาสักพักแล้วนะครับประมาณ10-20 นาทีแล้วยังไม่ซาเลยครับดูปล่อยฝนนะครับมองไม่เห็นนะครับต้องเปิดไฟครับเปิดไฟรถวิ่งเลยครับผมโอ้ไฟหมอกด้วยว่ะยอดเลยครับไฟหเหมอกมือนเป็นหมอกเลยนะอาจจะเปิดไฟไล่หมอกเป็นหมอกเลยครับจึ๊บโอเคไฟขึ้นแล้วอันนี้ชาวนาดีใจเลยครับชาวนาดีใจเลยแบบนี้ครับสงสัยจะได้หวานกล้าแล้วล่ะนะครับสำหรับนาดำนะครับส่วนใครที่เป็นนาหวานก็นี่ครับนี่กำลังไถเลยพอดีเลยนี่ครับชาวบ้านไถเลยนะครับเผาแล้วก็ไถไปในตัวเลยโอ้โหดูครับเกินแทบเป็นป้าเลยข้างในฟ้าเราปอดดูครับมาแรงครับตรงนี้แรงครับโอ้เราต้องเปิดที่ปัดน้ำฝนอย่างแรงนะครับตรงนี้โอ้ครับมองเห็นรถยนต์อยู่ข้างหน้าน่าจะเป็นรถ10 ล้อนะครับไฟว่ะยังเทดินอยู่นะครับโอ้อย่างนี้ทำงานลำบากมีโอกาสติดนะครับมีโอกาสติดสูงรถ10 ล้อนะครับเราน่าจะขอดินเขาไปใส่บ้านเราคือเอาไหมเอาเลยเอาซื้อนะคันเอาคันนั้นแหละว่ะเอาขาวนะจอดพอดีเลยคันนั้นเอาเข้าไปเหยียบบ้านเรามันจะมายึดต้องยอมเนาะโอ้โหดูครับเบรกแล้วลำบากเลยครับสำหรับผู้รับเหมาคนดินเอาสั่งเลยสักคันว่ะโอ้นะครับหยุดแล้วนะหยุดทำงานแล้วครับดูแล้วฝนมาอย่างหนักดูพื้นครับถ่ายไปพื้นหน่อยดูพื้นน้ำเจิงนะฮะสั่งไม่เราอ่ะโอ้หยุดเลยครับรถ10 ล้อ6 ล้อ10 ล้อโอ้หนักครับหนักมองไม่เห็นถนนเลยครับตอนนี้รถไฟสูงว่ะมองไม่เห็นถนนเลยครับเราลองไลฟ์สดดีไหมไลฟ์สดอินเทอร์เน็ตเราจะเร็วคันนี้ก็ปิดคันนี้ก็หยุดโอ้โหครับมองไม่เห็นรถคนอื่นนะครับตอนนี้สุดยอดเลยครับตอนนี้บ่าย3 โมง 4 นาทีนะครับที่ตำบลยอดชาติอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้วันที่12ครับตกอย่างหนักเลยครับโอ้โหรถผมวิ่งแทบไม่ได้นะครับวันที่12 เดือนพฤษภาคมนะครับ2566อย่างหนักเลยครับโอ้โหรถมองไม่เห็นเลยครับพายุเข้านครพนมครับวันนี้รอยต่อระหว่างนครพนมสกลนครเมื่อกี้ผ่านมาที่สกลนครมีตกบ้างปลาปลายนะครับแต่นครพนมนี่ของจริงครับของจริงเลยครับเพื่อนๆตกหนักเลยครับโอ้สภาพตอนนี้การจราจรเนี่ยเกือบจะเป็นพิการเลยครับตอนนี้ผมก็ได้ขับค่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆเนี่ยจะถึงบ้านผมแล้วนะครับอีกประมาณ1 กิโล 2 กิโลนะครับ1 ถึง 2 กิโลนี่แหละฝนไม่ได้ซาเลยนะครับไม่ซาเลยครับหนักนะครับจบมองไหมก็ได้ด้วยกันบอกได้เสียงมาครับโอ้โหดูครับบ้านจะเละแล้วบ้านใหม่อะโอ้โหบ้านสงสัยจะเข้าไม่ได้ครับบ้านผม
ดูครับริมถนนนะครับ น้ำไหลบ่าเลยอย่างนี้คนก็ต้องไปดักปลาเลยครับอย่างเงี้ยคนคงไปดักปลานะครับ ที่น้ำต่ำลำน้ำต่ำแขนงของน้ำหนองหานกับน้ำโขงนะครับผมโอ้โหผมเปิดไฟนะครับนี่เปิดไฟศูนย์วิ่งเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นคันเมื่อกี้เปิดไฟขอทางด้วยค่ะ ไปเมื่อกี้ก็เปิดไฟขอทางเหมือนกันครับสวนมา ดูครับที่ที่ชาวบ้านเขาถมที่ไว้เต็มไปด้วยน้ำโอ้ตกติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับ แต่ไม่หนัก วันนี้หนักจริงครับวันนี้หนักจริงๆมองไปกลางทุ่งนานี่ไม่เห็นอะไรเลยนะครับมืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยโอ้โหบรรยากาศตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ปกติช่วงบ่ายแก่ๆนี่จะร้อนนะครับ มาวันนี้โอ้โหหนักเลยนะครับ ตก2 วันที่ผ่านมานั้นตกกลางคืนนะครับ ตกกลางคืนช่วงประมาณตี 2 ตี 3นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ตกช่วงค่ำนะครับ แต่วันนี้ช่วงบ่ายแก่ๆเลยครับดูครับโอ้โหเดี๋ยวเราต้องรับน้องกันไหมนะครับดูน้ำตามถนนนี่ครับถนนบ้านหมู่บ้านผมครับตอนนี้ ไม่เป็นไรอะไรหรอกเลย โอ้โห เดี๋ยวรอผลหยุดเดี๋ยวให้มัน ครับแล้วเราจะเข้าบ้านยังไงครับนี่โอ้โหไปดูบ้านเราทุ่งนาเราเป็นไงบ้าง เป็นเหลือ นะครับตอนนี้ผมมาถึงหมู่บ้านมาแล้วบ้านแม่ครับบ้านแม่ก็น้องก็อยู่ข้างในโอ้รถคันนี้แซงไปแล้วครับเปิดไฟวิ่งเหมือนกันครับผม แต่คันนี้ก็ตีไฟ เอาแล้วดูครับบ้านผมน้ำไปดูน้ำที่หน้าบ้านมันจะเป็นยังไงครับ ในบ้านด้วย ดูครับบรรยากาศซอยลงบ้านผมครับ โอ้บิ๊กสนาม โอ้โหดูสนามฟุตบอลครับตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับน้ำเต็มเลยฮะเอาแล้วครับซอยหน้าบ้านผมครับโอ้โหยังหนักเลยครับเพื่อนโอ้นี่ตลาดชุมชนครับนี่ซอยหน้าบ้านผมครับโอ้น้ำทั้งนั้นเลยครับบ่อครับบ่อหน้าบ้านนี่สงสัยจะรับปริมาณน้ำเต็มๆเลยในทุ่งนาผมน้ำเต็มมาเลย คือสวนแล้ว โอ้ยดูครับที่ดินน้องผมก็น้ำเต็มเลยครับโอ้โหดูถนนหน้าบ้านครับเพื่อน ตอนนี้ ๆหนักจริงๆครับตั้งแต่มีฝนมาปีนี้นะครับ ตอนนี้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลย วันนี้หนักสุดๆเลย พี่เราเข้าบ้านไม่ได้เพราะมันเละ เราจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูบ้านผมครับเอาถ่ายบรรยากาศบ้านเราหน่อยเป็นไงบ้างจะจอดรถตรงไหนเนี่ยโอ้โหดูบ้านนะครับตอนนี้ฝนมาอย่างหนักนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับตัวนี้แข็งอยู่หรือจะจอดตรงที่เราเคยจอด ขาค คนนี่สิเข้าไม่ได้ จะยุบไหมตรงเนี้ยมีร่มไหมในรถเราเนี่ย ไม่มี โอ้โหอย่างนั้นเราต้องเอาที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ำคือยังไง เอาหน้าไปนู่น เอาข้างรถไปจอดนู่นเลยดีกว่า มันจะเป็น ทำบ้านไม่มีหลังคานะพี่ แต่บ้านไม่มีหลังคากั้นนะว่า บ้านสไตล์นอร์ดิกของเรานะครับ หนัก อันนี้โดนพายุฝนครับผมอย่างหนักเลยครับเดี๋ยวพ่อจะให้ลงใกล้ๆบันไดเลยนะครับ ต้องไปหลังเล็กแม่ต้องไปดูหลังเล็ก น้ำท่วมโอเคครับลงได้เลย แต่แม่ลงก่อน มีร่มไหมครับพี่วิ่งไปเอาร่มก่อนครับ เปล่าว่าพี่ โอ้หนักจริงครับเพื่อนๆครับอันนี้หนักมากๆเลยฝน ไปเราไป บ้านนอร์ดิกของเรา ไปหากุญแจบ้าน ยังหากุญแจบ้านไม่เจอครับโอ้เข้าบ้านลำบากครับวันนี้ ฝนไม่น่ามาตกเลยตอนนี้เลย ตกช่วงบ่ายๆครับหนักเลยครับ แม่ น่าจะเป็นพายุแล้วนะครับ ขอไปแดง นครพนมเข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มที่แล้วครับตอนนี้ ไปเราไป โอเคนะครับผมดูครับดูบรรยากาศนอกรถผมนะครับ หน้าบ้าน เต็มไปด้วยน้ำครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งทุ่งนาบ้างครับ ฝั่งต้นมะม่วงที่ผมปลูกไว้ นี่ครับมีน้ำนะครับ ต้นไม้ชุ่มฉ่ โอ้โหนี่น้ำแปลงนาผมเริ่มมีน้ำนะครับ ไม่แน่ถ้าตกนานยืดเวลาเนี่ยน่าจะแปลงนาพวกนี้น่าจะน้ำเต็มเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ ต้นมะม่วงผมชื่นชมเลยตอนนี้ ม
ม้ปลูกใหม่เข้าทางเลยครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยครับนู่นยังมีรถคอนกรีต ล มาง ไม่ได้ เทปูนเนี่ยเขาจะเทได้ไหม กว่าจะเปิดประตูได้ นี่ครับโอ้โหแล้วรถคอนกรีตแวะไหมครับเนี่ยเหมือนตีไฟเลี้ยวนะครับ ขอทางหรือเปล่าบรรยากาศครับตอนนี้มืดแล้วครับมืดฟ้ามัวดินไปด้วยฝนนะครับผมมาถึงบ้านแต่ก็ลงไม่ได้ครับตอนนี้สงสัยพ่อต้องลงไปเอาร่มมาให้นะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมลงไปอยู่หลังบ้าน มีหมวกปะลูกเนี่ยเอาหมวกให้แม่ไป ไม่มีหมวก เอาหมวกให้แม่ไปแม่ตัวเบาจะได้ดินจะได้ไม่ยุบโอ้ยบรรยากาศข้างนอกครับ นี่น้ำเข้ามาเต็มเลย น้ำเขารถแล้วเอาทิชชู่ไปเช็ดเร็วๆเดี๋ยวรถเหม็นนะสุดยอดเลยครับเพื่อนลมก็แรงนะครับไม่ใช่ฝนอย่างเดียวนะครับสังเกตต้นไม้ครับต้นมะม่วงผมต้นขี้เหล็กอยู่หน้าบ้านลมพัดนะครับเป็นช่วง ต้นอ้อยติดตรงนี้เลยแล้วอ่ะเห็นไม้ทิ่มไหมวะ ฮะ เห็นไม้ทิ่มตรงนั้นเลยต้น อ่า อ้อย โอ้สุดยอดเลยครับตกอย่างนี้นานครับเพื่อนๆตกอย่างนี้นานถ้าตกแบบนี้น่าจะใช้เวลานานคนน่าจะไปหาปลาจับปลานะครับปลาขึ้นครับแบบนี้โอ้ลงโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ชมนะครับไปเรื่อยๆนะครับอัปเดตนะครับไปเรื่อยส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำแฟมิลี่ด้วยนะครับยังไงก็รักน้อยๆแต่รักวังคำแฟมิลี่นานๆนะครับผม ขอยืมวลีท่านสายันสัญญามาใช้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม